สวัสดีจ้ามาพบพ่อกันคือเก่าจ้ามื้อนี้ได้เมนูตำมาม่าจ้ะสิบอกว่าส้มตำนี่ซื้อมาแบบเหมือนตำทะเลแต่ข่อยมาเอาลวกเสร็จมาม่าใส่ซิมึงแล้วมันอันนี้จ้ะก็เลยลวกเสร็จมาม่าใส่มารสชาติเจ้าของแซ่บกันเจ้าของตำเองแซ่บกว่าจ้ะนี่ยาวไปเสียงยังบ่กลับมาไม่จบเสียงจักเสียไปจ้ะหอมแค่ขาวเนาะเอากระเด็นกระดอนมากเลยจ้ะปลาหมึกเห็ดเกือบเข้าปากก็ได้กุ้งใส่มินิทำแล้วมันเผ็ดนี่กระทงน้อยขอโทษขออภัยหอมขึ้นดังมันเป็นวัดนี้หอมขึ้นดังอุ้ยสวงเห็ดขาวเห็ดตรงนี้
หยาแต่ว่ากินได้จ้ะอืม